สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขอพรีเซนต์สัญญาณการขโมยของเทคโนครับประกอบด้วยกล่องควบคุมไซเรนรีโมทมี2ตัวนี้กันน้ำ100%ตัวนี้เป็นตัว two way ล็อกได้สั่นได้นะครับมีฝาเปิดสไลด์ใช้ถ่าน 3A อันนี้เป็นถ่านสำรองป้องกันตัดสายไฟตัดไฟแจ้งเตือนทันทีนะครับของเทคโนนะครับเทคโนได้ติดตั้งกับรถยามาฮ่าลิซี่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้เก็บเรียบร้อยด้วยตอนนี้จะมาวิธีใช้งานนะครับได้ติดเรียบร้อยไปแล้วอันนี้ปกติก็จะล็อกนะครับกดปุ่มแรกใส่กุญแจนะครับกดแล้วปล่อยที่รถจะร้อง1 ครั้งพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบแจ้งเตือนเจ้าของว่าได้รับคำสั่งให้ล็อกเรียบร้อยแล้วทีนี้ระหว่างถ้าเกิดเราล็อกแล้วใครมาถูกรถเซ็นเซอร์จับสั่นสะเทือนได้จะแบ่งเป็น2 สเต็ปนะครับสเต็ปแรกจะร้อง4 วิแล้วหยุดถ้าภายใน15 วิมีการขยับครั้งที่2ก็จะร้องเป็น15 วินะครับ4 วิครับพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบ4 วิแล้วหยุดนะครับเริ่มมาแจ้งเตือนที่ตัวนี้ตัวรีโมทแจ้งเตือนที่รีโมทถ้าภายใน15 วิมีการขยับครั้งที่2ก็จะร้องเป็น15 วินะครับอันนี้เราจะไม่พูดมันจะดังยาวแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปสถานที่ราชการโรงพยาบาลจอดรถกลัวเสียงดังหนวกหูเขาเราสามารถล็อกเงียบได้โดยกดปุ่มล็อกแช่ไว้นะครับ2 วิไฟเลี้ยวกระพริบนะครับไฟเลี้ยวที่รถจะกระพริบกดค้างไว้นี่คือเข้าโหมดล็อกเงียบทีนี้ถูกรถล่ะไม่ดังครับไฟเลี้ยวจะขึ้นแล้วก็แจ้งเตือนที่ตัวรีโมทครับแจ้งเตือนมาที่ตัวรีโมทนะครับที่รถจะไม่ร้องไฟเลี้ยวจะกระพริบไฟเลี้ยวจะกระพริบนะครับแล้วก็รีโมทจะร้องนะครับให้ล็อกก่อนโอเคอีกทีนะครับกดล็อกต้องเงียบทีนี้ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดล็อกเงียบหรือล็อกดังถ้ามีกุญแจผีเหล็กตัวทีที่จะมาหวังขโมยรถนะครับเหล็กตัวทีกุญแจผีหรือแม้กระทั่งตัวกุญแจแท้มันเปิดปั๊บไซเรนจะดังนะครับไม่ว่าอยู่ในหมวดล็อกเงียบหรือล็อกดังลองดูนะครับนี่กุญแจแท้นะครับดังพร้อมไฟเดียวกระพริบจะร้องเป็นสาย5 เสียงร้องยาวนะครับจะร้องยาวแล้วก็แจ้งเตือนที่รีโมทเราต้องคลายล็อกจะร้องยาวระหว่างที่ร้องก็ไม่สามารถสั่งสตาร์ทรถได้นะครับตัดไฟทั้งระบบอยู่แล้วนะตัดไฟทั้งระบบนะครับเรื่องล็อกดังปกติกดแล้วปล่อยล็อกเงียบกดค้าง2 วิประมาณครับคลายล็อกก็เหมือนกันครับครั้งเดียวพอมันจะของมันเองมันจะพิษแต่ล็อกดังคลายล็อกถ้าเกิดล็อกแล้วในกรณีเราล็อกถูกรถดังนะครับเราสามารถหยุดเฉพาะชั่วคราวกดอีกทีนึงหยุดแต่อยู่ในหมวดล็อกเหมือนเดิมถูกรถก็จะร้องนะครับถูกรถก็จะร้องโอเคเราคลายล็อกนะครับเสียงดังฟังชัดปุ่มที่3ปุ่มฉุกเฉินไม่ว่ารถเราจอดเปิดกุญแจหรือสตาร์ทรถขี่อยู่กดปุ๊บไฟเลี้ยวกระพริบพร้อมไซเรนดังครับอีกทีดับนะครับตอนนี้สตาร์ทรถไว้ให้ดูนะครับถ้าเราสตาร์ทไว้เราขี่ไปธุระตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับเราจะขอทางหรือฉุกเฉินต้องการขอด่วนกดแล้วจะดังรถไม่ดับนะครับไซเรนขึ้นขอทางฉุกเฉินแล้วแมวก็ดับแต่รถยังไม่ดับเหมือนเดิมอยู่ได้ปกติทีนี้โหมดสตาร์ท
ให้ดูที่มิเตอร์นะครับ จะไม่กระชากใดสั่งสตาร์ทนะครับกด2 ทีครับอีกทีนะครับดูจะเปิดไฟนะนี่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะยี่ห้อเดียวในประเทศไทยของเทคโนแล้วครับจะไม่มีการกระชากไฟมาแล้วครับแต่ยังไม่สตาร์ททิ้งช่วงไว้เพื่อให้ระบบไฟเข้าสู่ระบบครบถ้วนอย่างเช่นปั๊มติ๊ก ECU พวกเนี้ยถึงจะสั่งสตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องนะครับสามารถขี่ได้เลยนะครับสตาร์ทไปได้เลยไปทำธุระเสร็จเลยพอทำธุระเสร็จแล้วก็ดับเครื่องโดยคลายล็อกคลายล็อกเสร็จแล้วก็ล็อกรถไปได้เลยแต่ไม่แน่ใจว่าเราล็อกเมื่อกี้เราล็อกหรือยังหรือลืมกดซ้ำใหม่ได้นะครับล็อกใหม่ได้เอาอีกทีก็ได้ไฟเลี้ยวให้เราเห็นว่ารถเราแล้วก็ไซเรนดังเพราะว่าได้รับคำสั่งเรียบร้อยนะครับคลายล็อกทีนี้ถ้าจอดรถปุ๊บอาจจะลืมรีบครับจอดปุ๊บปิดกุญแจไปเลยไปเลยปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ได้ล็อกก็เสมือนไม่ได้ติดสัญญาณการขโมยอะไรทั้งสิ้นรถก็มีโอกาสที่จะถูกขโมยฉะนั้นเทคโนอีกแล้วครับพิเศษอีกมีหมวดล็อกเองอัตโนมัตินะครับก็ให้กดสายฟ้าปุ่มสตาร์ทนะครับค้างไว้2 วิแช่ไว้เลยเสียงดังไซเรน1 ครั้งยาวๆอันนี้คือหมวดออโต้ล็อกทำงานแล้วหลังจากที่เราสตาร์ทรถด้วยดีโหมดหรือกุญแจก็ได้นะครับสตาร์ทรถนะครับแล้วดับเครื่องตอนนี้เราสามารถล็อกได้เลยครับแต่ถ้าเราลืมผมจะวางไว้นะครับเราลืมรถมันจะคอยให้15 วิถ้าหลังจาก15 วิเรายังไม่ล็อกเดี๋ยวล็อกตัวรถมันจะล็อกให้เองป้องกันรถหายนะครับดูนะครับมันจะล็อกตัวมันเองละทุก15 วิถ้าเราไม่ล็อกรถจะล็อกให้นะครับถ้าเกิดเราใครล็อกไปโอเคเดี๋ยวก็ล็อกอีก15 วิเหมือนเดิมป้องกันเราลืมบางทีเราใครล็อกเสร็จแล้วก็ลืมเราเดินหนีแล้วดูที่ไฟเลี้ยวนะครับจะเห็นเด่นชัดล็อกอีกก็เสมือนเราล็อกเองนะครับเหมือนจะล็อกเองแต่ถ้าระหว่างที่เราขับขี่เสร็จเราก็ล็อกเลยนะครับไม่ต้องรอถึง15 วิสามารถล็อกได้เลยทีนี้ปัญหาคือถ้าเราจะไปเติมน้ำมันจะไปล้างรถหรือทำอะไรเกี่ยวกับรถที่ไม่อยากให้มันล็อก15 วิธีเดียวคือไม่ต้องยกเลิกฟังก์ชันออโต้ล็อกนะครับแค่กดปุ่มคลายล็อกค้างไว้เสียงไซเรนจะดัง3 ทีมันจะต่างกับคลายล็อกนะครับอันนี้คลายล็อกคือไม่ต้องล็อกออโตโนมัติไม่ต้องล็อกอัตโนมัติกดค้างไว้สัญญาณที่ส่งมาจะต่างกันเสียง3 ทีทีนี้ไม่มีล็อกครับทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีล็อกจะไม่มีล็อกเลยนะครับจนกว่าเราจะเติมน้ำมันเสร็จหรือล้างรถเสร็จหรือเราจะไปพร้อมไปธุระแล้วพร้อมไปธุระก็เหมือนเดิมเปิดกุญแจสตาร์ทรถเปิดกุญแจสตาร์ทรถปิดกุญแจเริ่มรีเซ็ตนับใหม่นะครับตอนนี้เราล็อกได้เลยแต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าเรายังไม่ได้ล็อก15 วิมันจะเริ่มล็อกใหม่อีกฉะนั้นไอ้การที่กดให้หยุดเฉพาะชั่วคราวไม่ออโต้ล็อกนี่สามารถทำได้แต่ละครั้งทั่วๆไปแล้วแต่เราจะล็อกอีกแล้วครับแล้วแต่เราจะทำนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มีออโต้ล็อกล่ะถ้าเราลืมตอนนี้เราออโต้ล็อกออกก่อนครับยกเลิกออโต้ล็อกก็คือเหมือนปุ่มสายฟ้าค้างไว้จะดัง2 ทีตอนนี้ไม่มีออโต้ล็อกนะครับแล้วก็ไม่ได้ล็อกด้วยถ้าระหว่างที่เราไม่ได้ล็อกแล้วก็ไม่มีออโต้ล็อกถูกมือดีกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือขโมยกุญแจเราสตาร์ทรถเราไปสตาร์ทรถนะครับเราสตาร์ทแล้วนี่รถสตาร์ทอยู่นะครับสตาร์ทรถเราไปแต่ถ้าระหว่างนี้เราเห็นเรามาทันเราสามารถดับเครื่องได้นะครับกดรีโมทปุ๊บจะตัดไฟเลยเครื่องดับเครื่องจะร้องยาวแล้วก็จะมาซ่องที่ตัวรีโมทจะร้องยาว
ครับไขล็อกครับสามารถดับเครื่องได้แต่อันนี้คือสเต็ป2แล้วนะครับอย่าให้ถึงสเต็ป2ปกติแล้วควรจะล็อกก่อนหรือไม่ตั้งออโต้ล็อกทิ้งไว้นะครับแล้วมีคนถามว่าเอ้าแล้วมีระบบอีกตัวหนึ่งคือฐานสำรองนี่ไว้ทำอะไรแต่คันนี้ได้ติดตั้งไปเลยครับป้องกันการตัดสายไฟหรือจะทำลายสัญญาณการขโมยของที่รถแต่ถ้าตัดไฟเมื่อไหร่กล่องคอนโทรลไม่ได้รับกระแสไฟก็จะวิ่งไปหาแบตเตอรี่สำรองทันทีแล้วพร้อมกับตัดระบบไฟกับแจ้งเตือนมาที่รีโมทด้วยเสียงและสั่นนะครับสตาร์ทไม่ได้แล้วระหว่างที่รถร้องก็สตาร์ทไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูบางคนบอกถ้าเปิดกุญแจแล้วเดี๋ยวเราล็อกนะครับล็อกก่อนล็อกครับแต่เขาเปิดกุญแจได้มันก็ไม่มีไฟสตาร์ทก็ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้นะครับไม่มีไฟทั้งคันจะร้องยาวนะฉะนั้นเหล็กตัวทีกุญแจผีรวมกระทั่งกุญแจตัวแท้ก็ไม่ได้กินครับถือมีรีโมทเป็นใหญ่นะครับแล้วรีโมทปุ่ม4ปุ่มทำงาน10อย่างนะครับแล้วรีโมทจะปุ่มมันจะจมลงไปนะครับจะจมลงไปโอกาสที่จะถูกโดยไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ค่อยจะมีมันจะจมลงไปเรียบเลยฉะนั้นเราต้องใช้จิ้มเอานะครับแล้วตัวนี้ใส่ฐาน 3A ธรรมดา 3A ธรรมดานะครับส่วนตัวนี้กันน้ำ 100% นะครับหุ้มหมดเหมือนกันปุ่มจะจมนะครับเป็นตัวสำรองแต่กันน้ำ 100% มี2ตัวนะครับทีนี้ถ้าดีโหมดยี่ห้อเดียวเหมือนกันครับของเทคโนดีโหมดถูกขโมยหรือหายหรือเสียสามารถซื้อเฉพาะตัวดีโหมดจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ไม่ต้องซื้อยกชุดนะครับไม่ต้องซื้อยกชุดแล้วเวลาเซตดีโหมดก็ไม่ต้องลื้อเลยแม้แต่น็อตตัวเดียวสามารถเซตได้เลยครับจะมีโหมดดิจิตอลสำหรับเซตดีโหมดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นจะดีโหมดหายดีโหมดเสียก็ไม่มีปัญหาครับซื้อเฉพาะดีโหมดใช้ได้เลยคนที่ขโมยไปล่ะจะเอารีโมทตัวที่ขโมยไปมาใช้กับรถเราได้ไหมใช้ไม่ได้ครับจะถูกล้างออกอัตโนมัติเหมือนกันใช้ไม่ได้เลยแต่รีโมทไม่ได้เสียนะครับแต่ตัวรถไม่รับแล้วล้างทิ้งไปแล้วครับล้างทิ้งไปแล้วนะครับครับส่วนการสตาร์ทนะครับบางยี่ห้อบอกว่าสตาร์ทมากมันจะพังมันจะเสียไม่ใช่แล้วครับเพราะของเขาไม่หน่วงมันจะทำให้ปั๊มติ๊กกับ ECU พังจากนั้นจะบอกว่าสตาร์ทดีโหมดกับสตาร์ทมือสตาร์ทดีโหมดจะกินไฟมากกว่าอันนั้นสำหรับยี่ห้อเขาครับของเทคโนสตาร์ทดีโหมดกับสตาร์ทมือตัวเดียวกันกินไฟเท่ากันไม่ได้เปลืองอะไรเลยแล้วตัวกล่องคอนโทรลนี่ก็จะประหยัดไฟครับกินไฟนิดเดียวน้อยที่สุดครับแล้วอีกตัวนะครับชาร์จโทรศัพท์ถ้าเกิดเราสั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับรถติดนะครับตัวชาร์จโทรศัพท์ก็จะติดเหมือนกันมีไฟให้เลี้ยงเรียบร้อยครับไฟชาร์จได้เลยนะครับไม่ว่าจะเปิดกุญแจหรือสตาร์ทด้วยรีโมทครับจะมีไฟหมดเลยดับเครื่องก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราตั้งขาเดี่ยวล่ะระหว่างที่บางครั้งเราตั้งขาเดี่ยวไว้ของเทคโนจะไม่สั่งสตาร์ทรถให้นะครับเพื่อป้องกันรถล้มหรือวิ่งนะครับสตาร์ทนะครับเห็นนะครับนี่ขาค้ำอยู่นะครับสตาร์ทไฟมาครับไฟมานะครับแต่รถไม่ติดอีกทีนะครับอันนี้ขาค้ำอยู่นะครับขาค้ำสตาร์ทครับป้องกันไฟมาครบเลยแล้วแต่ไดไม่หมุนนะครับไม่สตาร์ทให้ป้องกันเวลาถ้าเกิดเราขาค้ำไว้เนี่ยสตาร์ทแบบนี้มาไกลๆบางทีรถล้มหรือรถวิ่งนะครับถ้ากันเร่งค้างก็ไปกันเลยแต่การขโมยเสร็จต้องปลอดภัยด้วยต้องปลอดภัยด้วยฉะนั้นถ้าขาค้ำขึ้นสบายครับไฟเปิดแล้วนะครับ
สตาร์ทเรียบร้อยถ้าขาค้ำลงก็ดับเหมือนเดิมดับไปแล้วนะครับทุกอย่างไม่ได้แก้ไขนะครับเหมือนเดิมไฟก็มีนะครับจะชาร์จโทรศัพท์สตาร์ทด้วยรีโมทก็มีสตาร์ทได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ